ท้องฟ้าเหนือเมืองเอลิซาเรียเมืองที่ไม่เคยหลับไหลในโลกมหัศจรรย์ประกายแสงสีทองสว่างไสวจากคฤหาสน์หรูบนยอดเขาที่นั่นไอรีนโซลาริสมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในอาณาจักรกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของเธอในฐานะผู้ดูแลทรัพย์สมบัติแห่งแสงพลังที่ช่วยรักษาความสมดุลของโลกนี้แต่ในค่ำคืนอันรื่นเริงนั้นเสียงระเบิดกึกก้องมาจากฟากฟ้าพลังงานแปลกปลอมจากมิติที่ไม่เคยรู้จักปรากฏขึ้นกลางอากาศท้องฟ้าที่เคยส่องประกายกลายเป็นสีดำสนิทร่างของไอรีนถูกดูดเข้าไปในวังวนของพลังงานก่อนที่เธอจะทันได้ตั้งตัวเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งโลกที่เธอเห็นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไอรีนพบว่าตัวเองนอนอยู่ในตรอกแคบๆของเมืองแปลกหน้าบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นสาบและเสียงจอแจของผู้คนเธอไม่เหลือทั้งทรัพย์สมบัติและเครื่องแต่งกายหรูหรามีเพียงเสื้อผ้าสอมซ่อและแผลถลอกจากการตกกระแทกนี่ฉันอยู่ที่ไหนไอรีนพึมพำพลางลุกขึ้นพยายามใช้พลังแห่งแสงเพื่อสร้างโล่ป้องกันตัวเองตามสัญชาตญาณแต่กลับพบว่าพลังของเธอหายไปหมดสิ้นพลังงานแสหายไปได้ยังไงท้องไส้ร้องครวญเธอเดินไปตามตรอกอย่างไม่รู้ทิศทางทุกอย่างดูแปลกประหลาดไม่มีวังไม่มีมังกรไม่มีเวทมนต์เพียงผู้คนธรรมดารถยนต์และเสียงวิทยุในร้านข้างทางในขณะที่เธอกำลังสับสนเธอเดินชนเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่ถือถุงขนมปังในมือหญิงสาวผู้นั้นมองไอรีนด้วยสายตาฉงนก่อนจะเอ่ยขึ้นคุณเป็นใครคะเหมือนหลงทางมาจากไหนเลยนะเธอชื่อรินดาหญิงสาวที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในโลกนี้ไอรีนมองรินดาด้วยความระแวงแต่สถานการณ์บีบบังคับให้เธอต้องยอมรับความช่วยเหลือจากหญิงสาวธรรมดาคนนี้คืนนั้นไอรีนพบว่าความสะดวกสบายที่เธอเคยมีในโลกเดิมหายไปหมดเธอต้องนอนบนฟูกเก่าที่บ้านของรินดาพร้อมกับความรู้สึกไม่มั่นใจและอ่อนแอที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนในใจของเธอมีแต่คำถามฉันจะกลับไปที่เอลิซาเรียได้ยังไงใครกันที่ส่งฉันมาที่นี่และฉันจะรับมือกับชีวิตที่ไม่มีพลังและทรัพย์สมบัติได้ไหมที่อีกมุมหนึ่งของโลกมนุษย์เงาดำของสิ่งมีชีวิตที่ไร้รูปร่างกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบในความมืดปีศาจที่ติดตามไอรีนมาจากโลกมหัศจรรย์กำลังรอจังหวะที่จะโจมตีเธอเช้าวันใหม่ในโลกมนุษย์เริ่มต้นด้วยเสียงนกร้องและแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆในบ้านหลังเล็กไอรีนนั่งอยู่บนเตียงที่มีกลิ่นอับของฟูกผ้าขาดเธอยังไม่ชินกับความเรียบง่ายที่แตกต่างจากเตียงหรูประดับทองคำในคฤหาสน์ของเธอหลังจากได้รู้จักกับรินดาในคืนก่อนรินดายื่นมือช่วยเหลือเธอโดยไม่ถามอะไรมากไปกว่าคุณจะไปไหนต่อจากนี้คำถามนั้นทำให้ไอรีนอึ้งเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าการไม่มีจุดหมายคืออะไรฉันต้องกลับบ้านแต่ฉันยังไม่รู้วิธีไอรีนตอบอย่างลังเลรินดายิ้มบางๆงั้นระหว่างนี้คุณอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันจะสอนคุณทำอะไรเล็กๆน้อยๆรินดาเริ่มต้นด้วยการพาไอรีนไปตลาดขายของชำไอรีนพบว่าความวุ่นวายและเสียงจอแจของผู้คนในตลาดทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอพยายามเดินตามรินดาแต่กลับถูกชนจนเกือบล้มคุณต้องระวังตัวหน่อยรินดาเตือนเธอยื่นมือมาช่วยพยุงไอรีนลุกขึ้นด้วยความรู้สึกผิดหวังในตัวเองรินดาทำงานเป็นพนักงานร้านกาแฟเล็กๆเธอเสนอให้ไอรีนช่วยงานในร้านเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตในโลกธรรมดาฉันต้องทำอะไรไอรีนถามด้วยเสียงไม่มั่นใจแค่รับออเดอร์เสิร์ฟกาแฟแล้วก็ทำความสะอาดแค่นั้นเอง
สิ่งที่ดูเหมือนง่ายสำหรับรินดากลับกลายเป็นความท้าทายสำหรับไอรีนเธอไม่เคยรับใช้อะไรใครและแน่นอนว่าไม่เคยถือแก้วกาแฟร้อนๆความผิดพลาดเกิดขึ้นในไม่กี่นาทีไอรีนทำแก้วกาแฟตกต่อหน้าลูกค้าเสียงหัวเราะและคำพูดเหน็บแนมจากลูกค้าคนหนึ่งทำให้เธอโกรธทำตัวแบบนี้ไม่มีใครจ้างงานหรอกลูกค้าพูดขึ้นสีหน้าไม่พอใจไอรีนกัดฟันแต่เธอสังเกตเห็นว่ารินดายืนอยู่ไม่ไกลเธอไม่ได้ตำหนิไอรีนเพียงแต่ยิ้มให้กำลังใจวันนั้นรินดาพาไอรีนกลับบ้านพร้อมขนมปัง1 ชิ้นและชาอุ่นๆเธอพูดคุยกับไอรีนว่าความผิดพลาดมันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะคุณต้องเริ่มจากศูนย์ไม่มีใครที่ทำอะไรได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกไอรีนนิ่งไปเธอเริ่มคิดถึงชีวิตของเธอก่อนหน้านี้ที่เธอไม่เคยต้องพยายามอะไรเพราะพลังและทรัพย์สมบัติทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างง่ายดายคืนนั้นไอรีนนั่งมองท้องฟ้าผ่านหน้าต่างเล็กๆของบ้านเธอคิดถึงโลกเก่าที่เธอเคยมีทุกอย่างในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกใหม่บางทีชีวิตแบบนี้มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดเธอพึมพำในขณะที่ไอรีนเริ่มเปิดใจเรียนรู้ชีวิตใหม่เงามืดในตรอกข้างบ้านเริ่มขยับปีศาจที่ติดตามเธอมาเฝ้าสังเกตเธออย่างเงียบโลกนี้จะไม่ยอมรับเจ้าจะไม่มีวันหนีชะตากรรมของตัวเองได้เสียงคำรามแผ่วเบาของมันดังขึ้นก่อนจะหายไปในความมืดรุ่งเช้าในวันใหม่ไอรีนถูกปลุกด้วยกลิ่นหอมของกาแฟและเสียงจางกระทบกันเบาๆเธอลุกขึ้นจากเตียงไม้เก่าและเดินออกมาที่ครัวเล็กๆซึ่งรินดากำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมอาหารเช้ารินดาเป็นคนธรรมดาในทุกมิติของคำนี้บ้านของเธอไม่ได้หรูหรามีเพียงของใช้จำเป็นเท่านั้นเธอทำงานอย่างหนักในแต่ละวันเพื่อประคองชีวิตในโลกที่ไม่ได้ง่ายดายสำหรับใครเช้านี้เราจะไปสวนหลังบ้านกันรินดากล่าวพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้ไอรีนงงเล็กน้อยทำไมต้องไปที่นั่นคุณจะได้รู้ว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ข้าวของแต่มันอยู่ที่สิ่งที่เราสร้างด้วยตัวเองรินดาพายรีนไปยังสวนเล็กๆที่เธอปลูกผักไว้ไอรีนรู้สึกแปลกใจที่รินดาสามารถปลูกพืชผักในพื้นที่เล็กๆแบบนี้ได้รินดาให้ไอรีนลองลงมือปลูกผักด้วยตัวเองไอรีนบ่นอย่างหงุดหงิดเมื่อมือของเธอเลอะดินคุณเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหมรินดาถามพลางหัวเราะเบาๆไม่มีทางในโลกของฉันแค่พูดและทุกอย่างก็เกิดขึ้นเองรินดาหยุดชั่วครู่ก่อนตอบงั้นก็ลองดูสิว่าความสุขที่คุณลงมือทำเองมันเป็นยังไงหลังจากทำสวนเสร็จรินดาชวนไอรีนมานั่งใต้ต้นไม้ในสวนพวกเธอพูดคุยกันเกี่ยวกับชีวิตรินดาเล่าเรื่องราวของเธออย่างเรียบง่ายตอนเด็กๆฉันฝันอยากไปที่ไกลๆแต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดรินดากล่าวพลางมองไปที่ท้องฟ้าคุณไม่กลัวหรือที่ต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดไอรีนถามอย่างสงสัยรินดาหันมายิ้มให้เธอความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โตแค่เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆแค่นั้นก็พอคำพูดของรินดาทำให้ไอรีนเริ่มฉุกคิดเธอเคยมีทุกอย่างแต่กลับไม่เคยรู้สึกพอใจในสิ่งที่เธอมีเลยในขณะที่ทั้งสองนั่งคุยกันในสวนปีศาจที่ติดตามไอรีนยังคงซุ่มมองอยู่ห่างๆมันไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้เพราะบางสิ่งบางอย่างในตัวรินดาราวกับว่าเธอมีพลังบางอย่างที่ป้องกันมันจากการเข้าถึงน่าสนใจหญิงธรรมดาคนนี้กลับมีบางอย่างที่คาดไม่ถึงปีศาจกระซิบกับตัวเองเมื่อกลับเข้าบ้านไอรีนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองเล็กน้อยเธอเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัวและเริ่มมองรินดาในมุมใหม่หญิงสาวธรรมดาคนนี้กลับมีพลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าใครๆคืนนั้นไอรีนนอนหลับ
พร้อมกับความสงบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนที่เธอจะหลับสนิทเสียงแผ่วเบาของปีศาจดังขึ้นในหูเธอความสุขของเจ้ามันช่างเปราะบางแต่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหลุดพ้นไปจากชะตากรรมไอรีนสะดุ้งตื่นกลางดึกพร้อมกับความกลัวที่ยังคงเกาะติดในใจคืนหนึ่งขณะที่รินดาหลับสนิทไอรีนกลับรู้สึกไม่สบายใจเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติในอากาศรอบตัวแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเธอสังเกตเห็นเงามืดเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้องใครอยู่ที่นั่นไอรีนถามเสียงดังแต่น้ำเสียงของเธอสั่นไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ชวนขนลุกดังขึ้นในเงามืดทันใดนั้นเงามืดแปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างที่คุ้นเคยไอรีนจำได้ทันทีว่ามันคือวากัสปีศาจที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเงาแห่งความกลัวในโลกมหัศจรรย์วากัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่คอยหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความหวาดกลัวของผู้คนข้าคิดถึงเจ้าจริงๆไอรีนวากัสพูดน้ำเสียงเย้ยหยันข้าติดตามเจ้ามาไกลจนถึงโลกนี้เจ้าคิดว่าจะหนีจากข้าได้อย่างนั้นหรือไอรีนพยายามเก็บอาการกลัวแต่ในใจเธอหวาดหวั่นเธอไม่มีพลังเหลืออยู่เหมือนในอดีตเสียงตะโกนของไอรีนทำให้รินดาตื่นเธอรีบวิ่งเข้ามาในห้องและเห็นเงาดำขนาดใหญ่รินดาตกใจแต่กลับสงบนิ่งมันคืออะไรรินดาถามแต่ไม่ได้ถอยหนีออกไปจากที่นี่มันจะทำร้ายเธอไอรีนตะโกนบอกแต่รินดากลับไม่ถอยวากัสหัวเราะเสียงดังมนุษย์ธรรมดาเจ้าคิดว่าจะทำอะไรข้าได้งั้นหรือวากัสพุ่งเข้าหาไอรีนแต่รินดากลับยืนขวางทางมันไว้รินดายกมือขึ้นและพูดเบาๆอย่ามายุ่งกับเธอทันใดนั้นวากัสก็หยุดชะงักมันส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดราวกับว่ามีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังขัดขวางมันเป็นไปไม่ได้เจ้ามีพลังของวากัสพูดไม่จบก่อนจะสลายตัวไปในความมืดหลังจากเหตุการณ์สงบลงไอรีนจ้องมองรินดาด้วยความสงสัยเธอทำอะไรไปทำไมมันถึงกลัวเธอรินดาดูตกใจพอๆกันแต่เธอพยายามเก็บอาการฉันไม่รู้ฉันแค่ไม่อยากให้มันทำร้ายเธอไอรีนเริ่มตระหนักว่ารินดาอาจไม่ใช่แค่หญิงสาวธรรมดาแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าการปรากฏตัวของวากัสเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาเช้าวันถัดมาไอรีนเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับวากัสให้รินดาฟังรวมถึงสิ่งที่มันเป็นในโลกมหัศจรรย์รินดาฟังอย่างตั้งใจแม้เธอจะไม่เข้าใจทุกอย่างเราต้องหาวิธีป้องกันมันถ้ามันกลับมาอีกรินดากล่าวด้วยความมุ่งมั่นไอรีนพยักหน้าแม้เธอจะไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรในโลกที่ไม่มีพลังวิเศษในความมืดมิดของตรอกใกล้บ้านวากัสยังคงซุ่มมองอยู่มันไม่พอใจที่พ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ธรรมดาข้าจะค้นหาความลับของเจ้าและเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะไม่รอดมันกระซิบก่อนจะหายไปในเงามืดหลังจากการปรากฏตัวของวากัสไอรีนเริ่มคิดถึงบ้านมากขึ้นเรื่อยๆเธอคิดถึงโลกที่เต็มไปด้วยพลังวิเศษทรัพย์สมบัติและชีวิตที่เธอเคยมีแม้จะมีความลำบากในโลกมนุษย์เธอไม่สามารถปล่อยวางความหวังที่จะกลับไปได้คืนหนึ่งในขณะที่เธอจัดข้าวของที่เหลือจากเหตุการณ์ตอนมาถึงเธอพบกล่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมเก่าของเธอกล่องเล็กๆทำจากไม้สีเข้มประดับด้วยสัญลักษณ์ลึกลับที่เรืองแสงจางๆเมื่อไอรีนเปิดกล่องเธอพบคริสตัลสีทองก้อนหนึ่งขนาดพอดีกับฝ่ามือทันทีที่เธอสัมผัสคริสตัลเธอรู้สึกถึงกระแสพลังอ่อนๆไหลผ่านร่างกายแม้จะไม่เหมือนพลังที่เธอเคยมีแต่มันทำให้เธอเชื่อว่าคริสตัลนี้มีบางอย่างเชื่อมโยงกับโลกเก่าของเธอไ
ไอรีนนำคริสตัลมาให้รินดาดูระหว่างที่ทั้งสองนั่งสนทนากันในห้องนั่งเล่นเล็กๆรินดาสังเกตเห็นว่าคริสตัลเปล่งแสงวูบไว้เมื่ออยู่ในมือของไอรีนนี่มันคืออะไรรินดาถามด้วยความสงสัยมันเป็นของที่สำคัญมากในโลกของฉันไม่แน่ใจว่ามันทำงานอย่างไรแต่ฉันรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการเดินทางข้ามมิติรินดาพยักหน้าและเสนอให้ไอรีนลองทดสอบมันในพื้นที่เงียบสงบไอรีนและรินดาเดินทางไปยังป่าเล็กๆที่อยู่นอกเมืองท่ามกลางเสียงนกร้องและสายลมเบาไอรีนจับคริสตัลในมือและหลับตาเธอพยายามเรียกพลังที่ซ่อนอยู่ในขณะที่เธอจดจ่อคริสตัลเริ่มเรืองแสงแรงขึ้นเรื่อยๆพื้นดินรอบตัวเริ่มสั่นเบาๆราวกับตอบสนองต่อพลังงานที่ถูกปล่อยทันใดนั้นภาพเบลอของประตูมิตรปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอแต่มันยังไม่สมบูรณ์และไม่นานนักก็สลายหายไปไอรีนล้มลงด้วยความเหนื่อยล้าฉันต้องการพลังมากกว่านี้ฉันยังไม่พอระหว่างที่ไอรีนพักฟื้นรินดาถามว่าคุณอยากกลับไปเพราะอะไรเหรอเพราะความสะดวกสบายหรือเพราะมันคือที่คุณอยู่คำถามนี้ทำให้ไอรีนนิ่งไปเธอไม่เคยถามตัวเองอย่างจริงจังเกี่ยวกับเหตุผลของความต้องการกลับบ้านเธอเริ่มสงสัยว่าการกลับไปคือสิ่งที่เธอต้องการจริงๆหรือแค่ความรู้สึกไม่อยากเผชิญกับโลกมนุษย์หลังจากล้มเหลวในการเปิดประตูมิติไอรีนเริ่มสังเกตเห็นสัญลักษณ์บนคริสตัลเปลี่ยนแปลงไปเมื่อแสงจันทร์ตกกระทบรินดาสังเกตว่าสัญลักษณ์นี้คล้ายกับภาพวาดโบราณที่เธอเคยเห็นในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเราอาจต้องไปค้นหาในห้องสมุดรินดากล่าวด้วยความมั่นใจบางทีเราอาจเจอคำตอบเกี่ยวกับคริสตัลนี้ในขณะที่ทั้งสองเตรียมตัวเดินทางไปยังห้องสมุดเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในเงามืดวากัสที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าสังเกตทุกการเคลื่อนไหวเจ้ากำลังค้นหาทางกลับแต่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ากลับไปง่ายๆมันพึมพำก่อนจะหายตัวไปในเงามืดหลังจากความล้มเหลวในการเปิดประตูมิติและเริ่มค้นหาข้อมูลในห้องสมุดไอรีนยังคงต้องเจอกับความเป็นจริงในโลกมนุษย์ทุกเช้าเธอเริ่มต้นวันด้วยงานที่ร้านกาแฟของรินดาแม้เธอจะยังทำผิดพลาดบ้างแต่เธอเริ่มเรียนรู้และปรับตัวได้มากขึ้นวันหนึ่งมีลูกค้าประจำที่ร้านแนะนำให้เธอลองฝึกทำขนมปังไอรีนลังเลแต่ด้วยการสนับสนุนจากรินดาเธอจึงเริ่มทดลองดูสิถ้าทำพลาดก็แค่เริ่มใหม่รินดายิ้มให้กำลังใจการนวดแป้งและอบขนมปังกลายเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ไอรีนรู้สึกสงบและมีสมาธิเธอเริ่มเข้าใจว่าการทำสิ่งเล็กๆด้วยมือของตัวเองก็สามารถสร้างความภูมิใจได้ในช่วงค่ำหลังเลิกงานทั้งสองมักนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านเล็กๆของรินดาไอรีนเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกเก่าของเธอให้รินดาฟังในโลกของฉันไม่เคยต้องกังวลเรื่องเงินหรืออาหารทุกอย่างเป็นของฉันเพราะฉันมีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ไอรีนกล่าวพลางมองท้องฟ้าแต่ฟังดูเหมือนคุณไม่มีใครที่อยู่ข้างๆคุณจริงๆเลยนะรินดาตอบคำพูดของรินดาเหมือนกระจกสะท้อนไอรีนเริ่มคิดถึงความโดดเดี่ยวที่เธอเคยรู้สึกในโลกมหัศจรรย์แม้จะมีทรัพย์สมบัติและอำนาจแต่เธอกลับไม่มีใครที่มอบความอบอุ่นแบบที่เธอได้รับจากรินดาวันหนึ่งหลังจากที่ร้านกาแฟปิดรินดาพายรีนไปตลาดงานวัดเล็กๆที่ชาวบ้านจัดขึ้นความสดใสและความเป็นกันเองของผู้คนทำให้ไอรีนประหลาดใจ
รินดาซื้อไอศกรีมให้ไอรีนลองนี่สิคุณน่าจะชอบไอรีนกัดคำแรกแล้วเผลอยิ้มอย่างไม่รู้ตัวมันอร่อยมากนี่แหละความสุขง่ายๆที่ฉันอยากให้คุณสัมผัสรินดากล่าวในขณะที่ไอรีนเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตธรรมดาและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่หาไม่ได้ในโลกเก่าเธอยังต้องเจอกับคำถามในใจของเธอเองฉันอยากจะกลับไปที่โลกเก่าหรือเปล่าหรือบางทีชีวิตที่นี่ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดความคิดเหล่านี้ทำให้ไอรีนเริ่มสับสนเธอรู้ว่าการกลับไปยังโลกมหัศจรรย์เป็นสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อรักษาตัวตนเดิมของเธอไว้แต่โลกมนุษย์ก็มอบสิ่งที่เธอไม่เคยมีมาก่อนนั่นคือความสัมพันธ์ที่แท้จริงในขณะที่ไอรีนและรินดาเดินกลับบ้านเสียงลมพัดผ่านตรอกเล็กๆและเงามืดในมุมหนึ่งเริ่มขยับวากัสยังคงเฝ้าติดตามพวกเธออย่างใกล้ชิดเจ้ากำลังอ่อนแอลงและนี่คือสิ่งที่ข้าจะใช้จัดการเจ้าวากัสพึมพำอย่างเย้ยหยันวันหนึ่งในขณะที่รินดาและไอรีนออกไปซื้อของที่ตลาดเสียงดังขึ้นจากทางเดินหลักผู้คนวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเพราะมีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งเล่นแล้วบังเอิญไปตกลงในบ่อน้ำลึกที่ไม่มีราวกั้นช่วยด้วยเสียงแม่ของเด็กตะโกนอย่างสิ้นหวังรินดาเตรียมจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ไอรีนกลับคว้าข้อมือรินดาไว้อย่ามันอันตรายไอรีนพูดพลางก้าวออกมาเองไอรีนรีบวิ่งไปที่ขอบบ่อก่อนจะมองลงไปด้านล่างที่เต็มไปด้วยน้ำดำลึกจนน่าหวาดกลัวความตื่นตระหนกของผู้คนรอบข้างทำให้หัวใจเธอเต้นแรงแต่ทันใดนั้นเสียงเล็กๆในจิตใจกลับดังขึ้นเจ้ามีพลังอย่าลืมว่าเจ้าคือใครไอรีนสูดลมหายใจลึกมือของเธอยื่นออกไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นน้ำในบ่อเริ่มเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติมันเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังดันเด็กคนนั้นขึ้นมานั่นอะไรเสียงชาวบ้านบางคนตะโกนน้ำในบ่อเหมือนถูกควบคุมมันหมุนวนรอบตัวเด็กน้อยก่อนจะค่อยๆยกเด็กขึ้นมาจากบ่อน้ำแต่กระเซ็นเมื่อเด็กถูกวางลงบนพื้นอย่างปลอดภัยทุกคนมองเหตุการณ์ด้วยความประหลาดใจขณะที่ไอรีนซุดตัวลงไปนั่งกับพื้นคุณทำได้ยังไงรินดาถามด้วยน้ำเสียงตกใจปนสงสัยไอรีนจับมือของตัวเองที่ยังสั่นฉันไม่รู้แต่มันเหมือนบางอย่างในตัวฉันกลับมาคืนนั้นไอรีนเล่าให้รินดาฟังเกี่ยวกับพลังที่เธอเคยมีในโลกมหัศจรรย์เธอไม่แน่ใจว่าพลังนี้กลับมาได้อย่างไรแต่รู้ว่ามันมีความเชื่อมโยงกับจิตใจของเธอเองในโลกเก่าฉันไม่เคยต้องใช้พลังเพื่อต่อสู้หรือช่วยใครมันแค่ทำให้ฉันสบายและควบคุมทุกอย่างได้แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนพลังตอบสนองต่อความต้องการลึกๆของฉันรินดามองหน้าไอรีนอย่างจริงจังบางทีการที่คุณมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อเรียนรู้ว่าพลังของคุณไม่ได้มีไว้แค่เพื่อคุณคนเดียวไอรีนเริ่มทดลองควบคุมพลังในช่วงค่ำเธอพบว่ามันยังใช้ได้บ้างและการใช้มันทำให้เธอรู้สึกหมดแรงอย่างรวดเร็วแต่เธอก็ตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างจิตใจและพลังของเธอในคืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พลังของเธอเริ่มแสดงออกมาในรูปของแสงอ่อนๆที่ล้อมรอบตัวเธอนี่คือจุดเริ่มต้นของฉันไอรีนพึมพำกับตัวเองในอีกมุมหนึ่งของเมืองวากัสยืนอยู่ในเงามืดมันสังเกตเห็นการตื่นตัวของพลังไอรีนเจ้ากำลังจะเป็นภัยต่อข้าอีกครั้งแต่ข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าได้ทำแบบนั้นมันเริ่มรวบรวมพลังมืดและวางแผนโจมตีครั้งใหม่ที่จะทำให้ไอรีนไม่สามารถฟื้นฟูพลังของเธอได้
ในคืนหนึ่งขณะที่ไอรีนกำลังพยายามควบคุมพลังของเธอในสวนหลังบ้านเธอรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติลมหนาวพัดผ่านแม้จะเป็นฤดูร้อนและเงาที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้โผล่ออกมาจากมุมมืดเจ้าหนีข้าไม่พ้นไอรีนเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกดังขึ้นเธอหันไปและพบกับเงาร่างที่คุ้นเคยมันคือวากัสปีศาจที่เคยทำให้เธอแทบสูญเสียทุกอย่างในโลกมหัศจรรย์เจ้ามาที่นี่ทำไมไอรีนตะโกนด้วยความกลัวและความโกรธเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆหรือวากัสหัวเราะเยาะเจ้ามีพลังที่ข้าต้องการถ้าข้าครอบครองพลังของเจ้าได้ข้าจะควบคุมทั้งโลกของเจ้าและโลกนี้วากัสอธิบายว่าในโลกมหัศจรรย์พลังของไอรีนไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสำหรับความสะดวกสบายแต่ยังเป็นส่วนสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างสองโลกหากพลังนี้ถูกควบคุมโดยปีศาจมันจะเปิดประตูให้โลกทั้งสองถูกครอบครองข้าตามหาเจ้ามานานไอรีนข้าไม่มีวันยอมปล่อยโอกาสนี้ไปในจังหวะที่วากัสกำลังพูดรินดาเดินออกมาจากบ้านหลังได้ยินเสียงของไอรีนใครอยู่ตรงนั้นรินดาถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความระแวงวากัสมองรินดาด้วยสายตาเยือกเย็นใครกันมนุษย์ธรรมดาช่างอ่อนแอไอรีนรีบยืนขวางระหว่างวากัสกับรินดาอย่าทำอะไรเธอดูเหมือนเจ้าจะเริ่มอ่อนแอเพราะมนุษย์พวกนี้แล้วสินะข้าจะทำให้เจ้าตระหนักว่าเจ้าคือใครเจ้าไม่ใช่คนธรรมดาวากัสปล่อยพลังมืดเพื่อข่มขู่ไอรีนเงามืดก่อตัวเป็นรูปร่างน่าสยดสยองที่พุ่งเข้าหาเธอไอรีนพยายามตั้งสมาธิเพื่อใช้พลังของตัวเองตอบโต้แต่พลังของเธอยังไม่สมบูรณ์รินดาเห็นไอรีนลำบากจึงพยายามเข้ามาช่วยแต่เธอถูกวากัสทำให้หวาดกลัวจนแทบขยับตัวไม่ได้ในวินาทีสุดท้ายไอรีนสามารถระเบิดพลังที่ไม่สมบูรณ์ของเธอออกมาเพื่อขับไล่วากัสได้แต่ผลลัพธ์กลับทำให้เธอหมดแรงจนล้มลงก่อนที่วากัสจะหายตัวไปมันทิ้งคำพูดไว้ว่าเจ้าจะไม่มีวันเอาชนะข้าได้หากเจ้ายังไม่เข้าใจพลังของตัวเองข้าจะกลับมาและเมื่อถึงวันนั้นเจ้าจะต้องเลือกระหว่างปล่อยให้ข้าครอบครองพลังของเจ้าหรือให้ทั้งสองโลกต้องพินาศหลังจากเหตุการณ์นี้รินดาเริ่มมีคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวไอรีนแต่สิ่งที่เธอเลือกทำคือดูแลไอรีนที่หมดสติอยู่บนโซฟาในบ้านเธอไม่เหมือนใครจริงๆรินดาพูดเบาๆกับตัวเองขณะเช็ดหน้าผากให้ไอรีนหลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้ากับวากัสไอรีนฟื้นตัวในเช้าวันถัดมาในบ้านของรินดาเธอมองไปรอบๆพบว่ารินดานั่งหลับอยู่ข้างเตียงพร้อมผ้าห่มผืนเล็กที่วางบนตัวไอรีนรินดาไอรีนกระซิบเบาๆความอบอุ่นในหัวใจเธอเพิ่มขึ้นแต่ความกลัวและความรู้สึกผิดยังคงหนักอึ้งรินดาลืมตาและรีบถามด้วยความห่วงใยเธอโอเคไหมเมื่อคืนเธอดูเหนื่อยมากฉันไม่เข้าใจเรื่องปีศาจหรือพลังแต่ฉันพร้อมช่วยเธอไอรีนตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับวากัสและโลกมหัศจรรย์ของเธอให้รินดาฟังโดยไม่ปิดบังหลังจากฟังเรื่องราวรินดานิ่งไปชั่วครู่ก่อนพูดขึ้นว่าฟังดูเหมือนเรื่องในนิยายแต่ฉันเห็นปีศาจตัวนั้นฉันรู้ว่ามันจริงฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องสู้คนเดียวไอรีนมองรินดาด้วยความซาบซึ้งแต่ก็ยังรู้สึกถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นมันอันตรายมากฉันไม่อยากให้เธอเจ็บเพราะฉันรินดายิ้มเล็กๆและตอบด้วยความมั่นใจชีวิตธรรมดาอาจดูเรียบง่าย
แต่บางครั้งมันก็ต้องมีความกล้าเธอไม่ได้สู้แค่เพื่อเธอเองแต่เพื่อทุกคนในโลกนี้ฉันพร้อมช่วยเธอรินดาเสนอให้ไอรีนวางแผนโดยเริ่มจากการหาเบาะแสเกี่ยวกับพลังของไอรีนและจุดอ่อนของวากัสพวกเธอตกลงกันว่าจะเริ่มต้นจากวัตถุเวทมนต์ที่ไอรีนนำติดตัวมาจากโลกมหัศจรรย์รินดาพาไอรีนไปยังห้องสมุดเก่าแก่ในตัวเมืองซึ่งมีหนังสือเกี่ยวกับตำนานและสิ่งเหนือธรรมชาติที่นั่นพวกเธอพบหนังสือเล่มหนึ่งชื่อตำนานแห่งประตูมิติในหนังสือพูดถึงพลังเวทมนต์ที่สามารถปกป้องมนุษย์จากปีศาจและยังบอกเล่าเรื่องราวของผู้ที่เคยสู้กับปีศาจในอดีตไอรีนเริ่มเข้าใจว่าพลังในตัวเธอไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเองแต่เพื่อปกป้องสมดุลระหว่างสองโลกรินดาเสนอให้ไอรีนเริ่มฝึกควบคุมพลังของเธอโดยใช้พื้นที่หลังบ้านเป็นสนามฝึกซ้อมรินดาเปลี่ยนบ้านธรรมดาของเธอให้กลายเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยการฝึกฝนไม่ใช่เรื่องง่ายพลังของไอรีนไม่คงที่และมักจะพุ่งออกมารุนแรงจนทำลายข้าวของรินดาเป็นคนคอยเตือนสติและให้กำลังใจเสมอไม่ต้องรีบร้อนเธอไม่ได้สู้เพียงลำพังรินดาพูดพร้อมส่งยิ้มให้ทั้งสองวางแผนเพื่อลวงวากัสออกมาโดยใช้อาวุธเวทมนต์ในตัวไอรีนเป็นเหยื่อล่อไอรีนเริ่มมองเห็นโอกาสที่จะต่อสู้กับวากัสในครั้งหน้าแต่ในขณะเดียวกันวากัสก็เริ่มส่งสัญญาณแห่งความมืดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบนท้องฟ้าของเมืองไอรีนและรินดาเริ่มเข้าใจความสำคัญของการทำงานร่วมกันไม่ใช่เพียงในฐานะผู้ช่วยเหลือแต่ในฐานะทีมที่มีเป้าหมายเดียวกันในเช้าวันใหม่ไอรีนและรินดาใช้เวลาร่วมกันบนระเบียงบ้านหลังเล็กๆรินดากำลังนั่งถักผ้าพันคอที่สีไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ขณะที่ไอรีนจิบชาร้อนๆเธอเงียบแต่สายตาจับจ้องที่รินดาด้วยความสงสัยถักอะไรอยู่ไอรีนถามผ้าพันคอไงทำให้เธอโดยเฉพาะเลยรินดาพูดพลางยิ้มสีส้มกับเขียวมันเข้ากันเหรอไอรีนถามอย่างจริงจังรินดาหัวเราะไม่เข้าหรอกแต่เธอใส่แล้วน่าจะโดดเด่นเผื่อปีศาจมันจะเห็นเธอก่อนฉันระหว่างที่พูดคุยรินดาวางผ้าพันคอลงและมองไปที่ไอรีนเธอเหมือนจะลังเลก่อนจะเอ่ยขึ้นมาแบบไม่คาดคิดไอรีนฉันมีอะไรจะบอกอะไรเหรอไอรีนตอบพร้อมมองหน้ารินดาฉันคิดว่ารินดาพูดช้าๆก่อนจะจู่ๆพูดอย่างติดตลกว่าฉันชอบเธอเพราะเธอซ่อมหลอดไฟไม่เป็นทำตัวเหมือนลูกคุณหนูตลอดเวลามันทำให้ฉันมีงานทำมากขึ้นไอรีนขมวดคิ้วนี่คือคำชมเหรอรินดาหัวเราะลั่นใช่สิถ้าเธอเก่งทุกอย่างฉันจะรู้สึกมีค่าทำไมล่ะถึงจะเป็นคำพูดตลกแต่แววตาของรินดากลับดูจริงจังไอรีนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่เธอนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะพูดเบาๆแล้วถ้าฉันกลับไปที่โลกของฉันเธอจะรู้สึกยังไงรินดาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยรอยยิ้มเศร้าๆฉันก็อาจจะเหงาหน่อยแต่ถ้าเธอกลับไปแล้วมีความสุขฉันก็ดีใจคำตอบของรินดาทำให้หัวใจของไอรีนรู้สึกอบอุ่นแต่ก็สับสนเธอไม่เคยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแบบนี้จะมีความหมายมาก่อนในช่วงเย็นรินดาชวนไอรีนทำอาหารไอรีนที่ไม่เคยจับตะหลิวพยายามผัดผักแต่กลับทำหกเต็มเตาดูสิเธอทำหกหมดเลยรินดาพูดพร้อมยื่นมือมาช่วยฉันทำอะไรผิดไอรีนถามแบบจริงจัง
ผิดตรงที่เธอผัดเหมือนคนไร้เวทมนต์น่าสิจะบีบพลังออกมาจากกระทะเหรอรินดาพูดพร้อมหัวเราะไอรีนหลุดคำออกมาถ้าฉันมีพลังจริงฉันจะเสกให้เธอผัดเองไปเลยเสกให้ฉันตกหลุมรักเธอแทนดีกว่าง่ายกว่าเยอะรินดาพูดแย่ไอรีนหยุดหัวเราะทันทีหน้าเธอเริ่มแดงแต่รินดากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คืนนั้นไอรีนนอนมองเพดานในห้องเล็กๆของเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่รินดามอบให้และเริ่มคิดว่าโลกนี้ที่ไม่มีพลังหรือทรัพย์สินของเธออาจไม่ได้แย่อย่างที่คิดบางทีการมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างอาจมีค่ามากกว่าพลังทั้งหมดที่ฉันเคยมีไอรีนพึมพำกับตัวเองไอรีนนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เล็กๆพร้อมกับรินดาที่กำลังจิบกาแฟร้อนรินดาถามขึ้นมาลอยๆเธอเคยเป็นคนรวยมาก่อนใช่ไหมทำไมถึงไม่ลองใช้ความรู้จากโลกของเธอทำอะไรดูบ้างล่ะคำถามนั้นทำให้ไอรีนฉุกคิดเธอเคยบริหารทรัพย์สมบัติมหาศาลในโลกเก่าแม้สถานการณ์จะต่างกันแต่ทักษะเหล่านั้นอาจนำมาใช้ที่นี่ได้ไอรีนสังเกตเห็นว่าร้านกาแฟของรินดาขายได้เรื่อยๆแต่ยังไม่มีลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องที่โลกของฉันเราไม่ได้แค่ขายสินค้าแต่เราสร้างความรู้สึกให้คนอยากกลับมาหาเราอีกไอรีนพูดขึ้นความรู้สึกรินดางงใช่เราไม่ได้ขายกาแฟแต่ขายประสบการณ์ที่ลูกค้าจะจำไปอีกนานไอรีนยิ้มอย่างมั่นใจไอรีนขอทดลองบริหารร้านกาแฟของรินดาด้วยไอเดียใหม่ๆเธอเริ่มจากการปรับเมนูเครื่องดื่มโดยเพิ่มตัวเลือกที่มีความแปลกใหม่เช่นชากลิ่นดอกไม้หายากที่เธอคุ้นเคยจากโลกเก่านอกจากนี้เธอยังจัดพื้นที่ในร้านใหม่ให้ดูอบอุ่นและน่าถ่ายรูปโดยใช้ของตกแต่งที่ได้จากตลาดมือสองพร้อมเขียนป้ายข้อความเล็กๆด้วยลายมือที่สวยงามเช่นชีวิตหวานเหมือนน้ำตาในแก้วของคุณน่ายิ้มการใช้กลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าโปรโมชั่นที่สร้างความสนใจไอรีนเสนอโปรโมชั่นแถมขนมปังฟรีเมื่อซื้อกาแฟ2 แก้วเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่การเล่าเรื่องราวเธอเล่าเรื่องของต้นกำเนิดชาติอกไม้ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนได้ดื่มอะไรพิเศษการบริการที่ใส่ใจไอรีนเริ่มจำชื่อและเมนูโปรดของลูกค้าประจำสร้างความรู้สึกว่าแต่ละคนมีความสำคัญวันหนึ่งร้านกาแฟแน่นไปด้วยลูกค้าไอรีนมองเห็นรอยยิ้มของคนที่เพิ่งชิมชาดอกไม้ของเธอไม่อยากเชื่อเลยว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิดเล็กๆจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ไอรีนพูดกับรินดายิ้มและอย่าเล่นนี่ไงสุดท้ายเธอก็กลายเป็นเจ้านายอีกแล้วไม่ใช่เจ้านายแต่เป็นคนที่รู้วิธีเริ่มต้นใหม่ไอรีนตอบพร้อมรอยยิ้มไอรีนเรียนรู้ว่าแม้เธอจะไม่มีทรัพย์สมบัติเหลือแต่การใช้ทักษะและวิธีคิดที่เธอเคยมีในโลกเก่าสามารถช่วยสร้างความมั่นคงใหม่ได้เธอเริ่มมองเห็นว่าการลงมือทำในสิ่งที่เธอถนัดโดยไม่กลัวความล้มเหลวคือกุญแจสำคัญลูกค้าคนหนึ่งในร้านเข้ามาพูดกับไอรีนเครื่องดื่มของคุณยอดเยี่ยมมากและไอเดียในร้านนี้ก็เจ๋งมากจริงๆคุณเคยเปิดร้านใหญ่ๆที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคำถามนั้นทำให้ไอรีนหยุดนิ่งเธอเริ่มคิดว่าความสำเร็จเล็กๆนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ที่เธอจะเติบโตในโลกมนุษย์กลางคืนอันเงียบสงบในร้านกาแฟที่ปิดไฟสนิทมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างไอรีนนั่งอ่านบันทึกเก่าๆจากโลกมหัศจรรย์เธอกำลังพยายามหาวิธีจัดการปีศาจที่คุกคามเธอและรินดาเดินออกมาจากครัวพร้อมแก้วชาอุ่นๆเธอ
ยื่นให้ไอรีนและพูดด้วยน้ำเสียงห่วงใยเธอควรพักบ้างนะไอรีนถ้าเหนื่อยเกินไปเธอจะสู้กับมันไม่ไหวไอรีนมองรินดาแล้วพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มอ่อนๆฉันแค่ไม่อยากให้เธอเดือดร้อนเพราะฉันเราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งมากมายแล้วฉันไม่ไปไหนหรอกรินดาตอบเสียงระเบิดดังสนั่นจากหน้าร้านทั้งสองคนรีบวิ่งออกไปดูพบว่ากำแพงไม้บางส่วนถูกทำลายควันสีดำลอยคลุ้งออกมาพร้อมกับร่างปีศาจขนาดใหญ่ที่โผล่มาในแสงจันทร์มันจ้องมองพวกเธอด้วยดวงตาสีแดงฉานในที่สุดก็เจอเจ้าสักทีไอรีนปีศาจคำรามไอรีนยืนขวางหน้ารินดาถ้าเจ้าคิดจะทำร้ายใครที่นี่ฉันจะไม่ยอมปีศาจหัวเราะเสียงเยาะเจ้าคิดว่าพลังที่เจ้ามีอยู่ตอนนี้จะเอาชนะข้าได้หรือปีศาจโจมตีทันทีมันพ่นควันพิษที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวมืดลงไอรีนใช้พลังที่ฟื้นฟูกลับมาสร้างโล่พลังงานปกป้องรินดามองไอรีนด้วยความกังวลและความประทับใจฉันจะไม่ปล่อยให้มันแตะต้องเธอไอรีนพูดด้วยเสียงหนักแน่นการต่อสู้เริ่มรุนแรงขึ้นปีศาจใช้กรงเล็บโจมตีใส่โล่ของไอรีนจนเกิดเสียงดังสนั่นไอรีนเริ่มอ่อนแรงแต่เธอยังคงยืนหยัดในจังหวะหนึ่งที่ปีศาจพยายามโจมตีซ้ำรินดาวิ่งเข้ามาและจับมือไอรีนไว้ฉันไม่ยอมให้เธอสู้คนเดียวอีกแล้วพลังจากความตั้งใจของรินดาทำให้โล่พลังงานของไอรีนสว่างขึ้นมันไม่ใช่พลังที่มาจากเวทมนต์เพียงอย่างเดียวแต่เป็นพลังที่เกิดจากความเชื่อมั่นและความรักไอรีนมองรินดาน้ำตาคลอเธอช่วยฉันมาตลอดฉันไม่เคยรู้สึกกลัวเลยเมื่อมีเธออยู่รินดายิ้มตอบเธอไม่ต้องพูดอะไรหรอกแค่ช่วยกันผ่านคืนนี้ไปก็พอพลังที่รวมกันของทั้งสองทำให้ปีศาจถูกผลักออกไปมันคำรามด้วยความโกรธนี่ไม่ใช่จุดจบข้าจะกลับมาอีกแล้วมันก็หายตัวไปในเงามืดไอรีนซุดลงกับพื้นรินดารีบเข้ามาพยุงเธอเป็นอะไรไหมฉันไม่เป็นไรแต่เธอปลอดภัยหรือเปล่าไอรีนถามพลางจับมือรินดาแน่นฉันปลอดภัยเพราะเธอรินดาตอบพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นในคืนนั้นทั้งสองคนนั่งอยู่หน้าบ้านมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวรินดาห่มผ้าให้ไอรีนและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเธอไม่ใช่แค่ปกป้องฉันจากปีศาจแต่เธอทำให้ฉันรู้ว่าความหมายของการมีใครสักคนอยู่ข้างๆคืออะไรไอรีนมองตารินดาความรู้สึกอบอุ่นและความรักเริ่มก่อตัวในใจฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าการมีใครบางคนอยู่เคียงข้างจะทำให้ฉันมีพลังมากขนาดนี้คืนนั้นจบลงด้วยความสงบแต่พวกเธอรู้ดีว่าปีศาจจะกลับมาอีกการเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเธอเข้มแข็งขึ้นแต่ยังสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นในใจของทั้งสองหลังจากการต่อสู้กับวากัสในคืนที่ผ่านมาทำให้ไอรีนรู้สึกหมดแรงทั้งกายและใจเหมือนถูกดูดกลืนไปในห้วงความมืดแต่ทันใดนั้นเองภาพบางอย่างก็แวบขึ้นมาในจิตใจเธอไอรีนเห็นภาพคฤหาสน์หรูที่เคยเป็นบ้านของเธอห้องโถงใหญ่ที่ประดับด้วยกระจกคริสตัลและเสียงดนตรีที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความทรงจำเหล่านั้นเต็มไปด้วยความสุขแต่ในเงามืดกลับปรากฏใบหน้าของวากัสพลังนี้เป็นของข้าแต่แรกแล้วเจ้าต่างหากที่แย่งมันไปคำพูดที่เคยได้ยินสะท้อนกลับมารินดาสังเกตว่าไอรีนมีสีหน้าเปลี่ยนไปจึงถามด้วยความห่วงใยคุณโอเคไหมเมื่อคืนเหมือนคุณสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะไอรีนตอบอย่างลังเล
ฉันจำบางอย่างได้แล้วพลังของฉันอาจจะไม่ใช่ของฉันตั้งแต่แรกเธอเริ่มเล่าถึงโลกมหัศจรรย์ว่าเธอเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกให้ครอบครองพลังอันยิ่งใหญ่ที่ใช้ปกป้องอาณาจักรแต่ในกระบวนการนั้นมีคนที่ต้องเสียสละและวากัสก็เป็นหนึ่งในผู้เสียสละพลังของเขาให้กับไอรีนนั่นหมายความว่าคุณแย่งพลังเขามารินดาถามอย่างตกใจไม่ใช่ฉันที่แย่งแต่เป็นกฎของโลกนะและฉันก็ไม่เคยตั้งคำถามเลยว่ามันถูกต้องหรือไม่ไอรีนตอบด้วยเสียงแผ่วเบาความทรงจำยังเผยให้เห็นบางอย่างที่สำคัญพลังของไอรีนไม่ได้มีไว้เพื่อครอบครองแต่เพื่อสร้างสมดุลระหว่างโลกทั้งสองใบหากพลังถูกใช้ผิดจุดประสงค์จะเกิดความวุ่นวายทั้งในโลกมหัศจรรย์และโลกมนุษย์ถ้าวากัสได้พลังคืนโลกจะล่มสลายเสียงลึกลับในความทรงจำเตือนเธอรินดาจับมือไอรีนอย่างแน่นหนาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างคุณเราจะหาทางออกที่ดีที่สุดไปด้วยกันไอรีนรู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดนั้นความมั่นใจที่เริ่มกลับมาและการตระหนักว่าความผิดพลาดในอดีตของเธอสามารถแก้ไขได้ในปัจจุบันถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่หนีอีกแล้วฉันจะเผชิญหน้ากับวากัสและทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโลกทั้งสองใบไอรีนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในขณะที่พวกเธอเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไอรีนหยิบสร้อยคอวิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่โลกเก่ามันเริ่มเรืองแสงเมื่อเธอนึกถึงคำถามหนึ่งในใจหรือว่าสร้อยนี้จะมีคำตอบที่ฉันต้องการในคืนที่เงียบสงัดไอรีนจ้องมองสร้อยคอที่เรืองแสงอยู่ในมือเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหัวเธอเหมือนมีใครบางคนกำลังชี้นำสะพานเชื่อมสองโลกเธอตั้งสมาธิและพบว่าภายในสร้อยคอนั้นมีพลังแฝงที่ถูกปิดผนึกไว้ไอรีนเริ่มสัมผัสถึงพลังนั้นและค้นพบภาพของประตูวิเศษที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่หนึ่งบนโลกมนุษย์ซึ่งเป็นทางกลับไปยังโลกเดิมไอรีนบอกเรื่องนี้กับรินดาทั้งสองตัดสินใจเดินทางไปยังสถานที่ที่สร้อยคอบอกใบ้ซึ่งอยู่ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยตำนานลึกลับระหว่างทางรินดาพยายามทำให้บรรยากาศเบาลงด้วยมุกตลกของเธอคุณแน่ใจนะว่าสร้อยคอไม่ได้พยายามหลอกให้เราเดินไปเจอเสือรินดาถามพร้อมกับยิ้มกวนๆถ้ามันมีเสือจริงฉันจะใช้พลังไล่มันไปเองไอรีนตอบแบบไม่คิดอะไรมากแต่คำพูดนั้นทำให้รินดาหัวเราะลั่นฉันอยากเห็นคุณใช้พลังไล่เสือจริงๆนะเมื่อทั้งสองมาถึงสถานที่ในภาพมันเป็นซากปรักหักพังของวิหารโบราณที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาไอรีนเริ่มเรียกพลังของเธอเพื่อเปิดประตูวิเศษในขณะที่ทำเช่นนั้นความทรงจำจากโลกมหัศจรรย์ก็กลับมาชัดเจนขึ้นเธอเห็นภาพของตัวเองในฐานะผู้ครอบครองพลังศัตรูที่เธอเคยเอาชนะและช่วงเวลาที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวในโลกนั้นเมื่อประตูวิเศษเริ่มเปิดออกเสียงของวากัสดังขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของประตูเจ้าสามารถกลับมาได้และเราจะยุติความขัดแย้งนี้แต่เจ้าต้องเลือกเจ้าจะกลับมาสู่โลกของเจ้าหรือจะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังรินดามองไอรีนด้วยสายตาที่มีทั้งความเชื่อมั่นและความกลัวไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณคำพูดของรินดาทำให้ไอรีนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่โลกมหัศจรรย์ไม่เคยให้กับเธอไอรีนยืนมองประตูที่ส่องแสงเรืองรองเธอรู้ว่าการกลับไปโลกเดิมจะทำให้เธอได้แก้ไขทุกอย่างและรักษาสมดุลของสองโลกไว้แต่การกลับไปอาจหมายถึงการเสียรินดาไปตลอดกาล
ในขณะเดียวกันเธอก็ตระหนักว่าโลกมนุษย์สอนเธอถึงคุณค่าของความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตที่แท้จริงในขณะที่ไอรีนยังลังเลประตูเริ่มสั่นไหวและพลังของวากัสก็กระจายออกมาในรูปแบบของเงาดำที่เริ่มคืบคลานเข้ามาในโลกมนุษย์เจ้าต้องเลือกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเสียงของวากัสเร่งร้าวไอรีนสูดลมหายใจลึกและมองรินดาก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำอะไรเมื่อประตูระหว่างสองโลกเปิดออกเต็มที่พลังมหาศาลของมันส่งแรงสั่นสะเทือนทั่วบริเวณวิหารโบราณที่เคยนิ่งส่งกลับเต็มไปด้วยเงาดำที่แผ่กระจายออกมาจากวากัสเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีหน้าที่ได้หรือวากัสกล่าวด้วยเสียงเย้ยหยันพลังของเจ้าเป็นของข้าและเจ้าจะไม่มีวันปกป้องสิ่งใดได้ไอรีนยืนหยัดอยู่หน้ารินดาร่างกายของเธอเปล่งแสงจากพลังที่ค่อยๆฟื้นคืนมาเต็มที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังแต่มันคือเรื่องของสิ่งที่ข้าตัดสินใจปกป้องในช่วงเวลาที่เผชิญหน้ากันไอรีนระลึกได้ถึงสิ่งที่ทำให้เธอเข้มแข็งในโลกมนุษย์ความรักความสัมพันธ์และความหวังที่รินดามอบให้เธอไอรีนหันไปหารินดาไออาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่รินทำให้ไอรู้ว่าไอสู้เพื่อสิ่งที่ไอรักได้ขอยืมพลังใจของรินหน่อยรินดายิ้มและจับมือไอรีนแน่นรินเชื่อในตัวไอเสมอด้วยพลังใจจากรินดาไอรีนสามารถปลดปล่อยพลังของตัวเองออกมาในรูปแบบใหม่ที่ผสมผสานพลังจากโลกมหัศจรรย์และความอบอุ่นของโลกมนุษย์วากัสใช้พลังเงามืดโจมตีไม่หยุดยั้งแต่ไอรีนโต้ตอบด้วยพลังแห่งแสงที่เจิดจ้าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปะทะของพลังธรรมดาแต่เป็นการต่อสู้ของอุดมการณ์ในช่วงท้ายวากัสเรียกพลังมหาศาลจากประตูเพื่อทำลายล้างทั้งสองโลกถ้าข้าไม่ได้มันเจ้าก็จะไม่ได้อะไรทั้งนั้นไอรีนรู้ว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้จะอันตรายเกินไปที่จะหลบหลีกเธอใช้พลังทั้งหมดของตัวเองเพื่อสร้างเกราะรอบรินดาปกป้องเธอจากแรงระเบิดแสงสว่างพุ่งเข้าปะทะเงามืดอย่างรุนแรงส่งเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณเมื่อฝุ่นละอองจางหายไอรีนสุดตัวลงร่างกายของเธอสั่นสะท้านจากการใช้พลังครั้งสุดท้ายรินดารีบเข้าไปประคองไอรีนน้ำตาคลอด้วยความกังวลคุณทำมันสำเร็จแต่คุณก็เสี่ยงเกินไปไอรีนยิ้มอย่างเหนื่อยล้าเพราะไอรู้ว่าไอไม่ได้อยู่คนเดียวรินคือเหตุผลที่ทำให้ไอลุกขึ้นสู้วากัสถูกพลังแห่งแสงทำลายเงามืดจางหายไปพร้อมกับเสียงคำรามที่ค่อยๆเงียบลงประตูที่เคยเปิดกลับปิดตัวลงและพลังทั้งหมดก็หายไปพร้อมกับวากัสไอรีนสูญเสียพลังเกือบทั้งหมดของเธอในโลกมนุษย์แต่เธอได้รับสิ่งที่สำคัญกว่านั้นความรักและความเชื่อมั่นที่แท้จริงจากรินดาตอนนี้ประตูปิดแล้วไอรีนพูดเบาๆแต่ไอไม่เสียใจนะเพราะไอได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไอรินดากุมมือไอรีนและยิ้มไอเลือกรินและรินจะเลือกไอเสมอหลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ผ่านพ้นไปหมอกที่ปกคลุมวิหารโบราณเริ่มจางลงเหลือเพียงความเงียบและความสงบที่ค่อยๆกลับมาอีกครั้งรินดาคอยดูแลไอรีนที่ยังคงอ่อนแรงจากการใช้พลังอย่างหนักคุณดื่มนี่ก่อนรินดายื่นแก้วชาที่เธอเตรียมขึ้นด้วยวิธีธรรมดาที่สุดแต่มีกลิ่นหอมอบอุ่นที่ทำให้ไอรีนยิ้มมันอาจจะไม่ได้รักษาอะไรได้แต่ช่วยให้ใจสงบลงไอรีนรับแก้วมารู้สึกถึงความอบอุ่นของชาและความใส่ใจในคำพูดของรินดา
ระหว่างที่ไอรีนจิบชาเธอสังเกตเห็นว่ารินดาใส่ใบชาแบบพิเศษซึ่งเธอจำได้ว่าเป็นสมุนไพรจากโลกมหัศจรรย์คุณได้ใบชานี่มาจากไหนรินดายิ้มคุณเคยบอกไว้ตอนที่เราคุยกันวันหนึ่งรินลองหาดูจนเจอในตลาดแล้วก็ทำเป็นชานี่แหละไอรีนเริ่มเข้าใจว่าใบชานั้นอาจช่วยกระตุ้นพลังของเธอในรูปแบบที่เธอไม่เคยลองมาก่อนรินอาจช่วยไอได้มากกว่าที่คุณคิดไอรีนและรินดาเริ่มทดลองกับใบชาพิเศษรินดาเสนอให้เพิ่มสมุนไพรจากโลกมนุษย์เข้ามาผสมด้วยเพื่อสร้างความสมดุลพวกเธอใช้เวลาในครัวเล็กๆของรินดาผสมผสานวัตถุดิบต่างๆด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกคุณแน่ใจนะว่ามันจะไม่ระเบิดรินดาถามพร้อมหัวเราะขณะที่เธอถือหม้อที่เริ่มมีไอน้ำพุ่งออกมามั่นใจสิอย่างน้อยก็แค่ 80%ไอรีนตอบกลับพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ในคืนหนึ่งหลังจากพวกเธอทดลองจนสำเร็จไอรีนรู้สึกถึงพลังที่กลับมาค่อยๆเติมเต็มตัวเธออีกครั้งเธอหันไปหารินดาซึ่งนั่งหลับอยู่บนโซฟาในครัวไอรีนนั่งลงข้างๆจับมือของรินดาไว้เบาๆคุณไม่เคยทิ้งไอเลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรินดาตื่นขึ้นมาด้วยสายตาสงสัยคุณพูดอะไรนะไอรีนส่ายหัวและยิ้มไม่มีอะไรหรอกไอแค่อยากบอกว่าไอรู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ด้วยรินดาสบตาไอรีนก่อนที่เธอจะพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลถ้าคุณยังไม่รู้รินรักไอนะไอรีนหัวใจเต้นแรงเธอค่อยๆขยับเข้าไปใกล้และจูบรินดาด้วยความอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรู้สึกด้วยพลังที่กลับคืนมาไอรีนพร้อมที่จะสร้างสะพานระหว่างสองโลกขึ้นใหม่และเลือกที่จะทำให้ทั้งสองโลกอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอตอนนี้คือการมีรินดาอยู่เคียงข้างเราเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเถอะไอรีนกล่าวพร้อมรอยยิ้มและรินดายิ้มตอบด้วยความมั่นใจในอนาคตที่พวกเธอจะสร้างร่วมกันเสียงกระซิบของเวทมนต์ดังก้องในอากาศเมื่อสะพานที่เชื่อมระหว่างสองโลกปรากฏขึ้นมันส่องแสงระยิบระยับด้วยพลังที่ดึงดูดใจราวกับว่ามันกำลังเชื้อเชิญให้ไอรีนกลับไปสู่โลกมหัศจรรย์ที่เธอจากมานี่คือโอกาสของคุณแล้วเสียงของรินดาเบาแต่ชัดเจนไอรีนยืนนิ่งอยู่หน้าสะพานมองดูแสงสว่างที่เปิดทางสู่ชีวิตเก่าที่เธอเคยรู้จักแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความลังเลข้อดีและข้อเสียของสองโลกโลกมหัศจรรย์พลังที่ไม่มีขอบเขตฐานะมหาเศรษฐีการกลับไปแก้ไขสิ่งที่เธอทิ้งไว้โลกมนุษย์ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นรินดาผู้หญิงที่ทำให้เธอรู้จักความรักที่แท้จริงความไม่แน่นอนแต่มีอิสระในการเลือกชีวิตคุณต้องการกลับไปหรือเปล่ารินดาถามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจไอไม่รู้ไอรีนตอบเสียงสั่นโลกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของไอมีพลังมีฐานะแต่โลกนี้คุณคือทุกสิ่งที่ไอไม่เคยมีบางทีไอไม่ต้องเลือกรินดายิ้มเพราะไม่ว่าไอจะอยู่ที่ไหนรินก็จะสนับสนุนไอเสมอขณะที่ไอรีนจ้องมองสะพานภาพในหัวของเธอเริ่มชัดเจนขึ้นวันที่เธอหัวเราะไปกับรินดาขณะทดลองใบชารอยยิ้มที่รินดาทำให้เธอรู้สึกถึงความสำคัญของชีวิตความกล้าหาญที่รินดาแสดงให้เห็นเมื่อช่วยเธอต่อสู้กับวากัสไอไม่ได้ต้องการแค่พลังหรือฐานะไอรีนกล่าวกับตัวเองไอต้องการชีวิตที่มีความหมายเมื่อถึงเวลาตัดสินใจไอรีนเดินตรงไปยังสะพาน
แต่ไม่ได้ก้าวข้ามเธอวางมือบนพลังงานของสะพานเพื่อปิดมันลงคุณเลือกแล้วรินดาถามไอเลือกรินไอรีนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นไอเลือกชีวิตที่เราได้สร้างไปด้วยกันรินดายิ้มพร้อมน้ำตาไหลรินไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีงั้นไม่ต้องพูดอะไรไอรีนจับมือของรินดาเราจะสร้างโลกของเราเองด้วยกันสะพานหายไปพร้อมกับพลังที่เคยเชื่อมทั้งสองโลกแต่ไอรีนรู้สึกไม่เสียใจเธอเลือกอนาคตที่เธอสร้างขึ้นเองไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้เราไปกันเถอะไอรีนพูดและพวกเธอเดินออกไปจากวิหารด้วยกันทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังหลังจากสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกหายไปไอรีนและรินดาเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันในโลกมนุษย์ไอรีนใช้ความรู้และประสบการณ์จากโลกเก่าสร้างธุรกิจเล็กๆที่เกี่ยวกับใบชาโดยมีรินดาเป็นคู่หูทั้งในเรื่องงานและหัวใจเช้าวันหนึ่งไอรีนกำลังนั่งผูกผ้ากันเปื้อนของตัวเองเพื่อเตรียมชงชาอยู่ในร้านใหม่ที่พวกเธอเปิดด้วยกันรินดาเดินเข้ามาพร้อมถือแก้วกาแฟในมือไอรีนดูนี่สิรินวาดรูปหัวใจบนกาแฟให้คุณรินดายื่นแก้วมาให้ไอรีนจ้องมองแก้วอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะนี่เหรอหัวใจดูเหมือนก้อนเมฆซะมากกว่าก็เพราะรินอยากให้มันเป็นเหมือนหัวใจที่ลอยอยู่บนฟ้าโรแมนติกไหมล่ะรินดาแย้งงั้นคราวหน้าขอให้ลอยขึ้นไปสวยกว่านี้นะไอรีนยิ้มค้ำๆก่อนยกแก้วขึ้นดื่มขณะที่ทั้งคู่ช่วยกันจัดชั้นวางชาไอรีนกำลังอธิบายถึงคุณสมบัติของใบชาที่เธอนำมาขายชาเขียวนี้ดีต่อสุขภาพมากช่วยลดความเครียดได้ด้วยไอรีนอธิบายแต่รินว่าไม่มีอะไรลดความเครียดได้เท่าคุณทำหน้าเครียดเวลาโดนแมลงวันบินใส่หรอกรินดาแซวไอไม่ได้น่าเครียดขนาดนั้นไอรีนหันมาหรี่ตาใส่ได้สิคุณทำหน้าตลกเหมือนเจอแมลงวันตัวเดียวสามารถทำลายโลกได้เลยงั้นคราวหน้าถ้าเจอไอจะเรียกให้คุณมาช่วยไล่ละกันไอรีนหัวเราะในตอนเย็นทั้งสองนั่งอยู่หน้าร้านชมพระอาทิตย์ตกไอรีนจับมือของรินดาไว้คุณรู้ไหมไอรีนพูดเบาๆไอไม่เคยคิดว่าชีวิตที่ไม่มีพลังหรือความร่ำรวยจะทำให้ไอมีความสุขได้แบบนี้เพราะไอไม่เคยมีรินในโลกนั้นใช่ไหมรินดายิ้มอาจจะใช่ไอรีนตอบพร้อมหัวเราะแต่สิ่งที่ไอแน่ใจคือตอนนี้ไอไม่ต้องการอะไรอีกแล้วรินดาขยับเข้ามาใกล้งั้นเรามาทำให้ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ดีที่สุดด้วยกันเถอะไอรีนและรินดาเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันในโลกมนุษย์แม้ไม่มีพลังหรือทรัพย์สมบัติมากมายแต่พวกเธอก็มีสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันไอรีนตัดสินใจใช้ความรู้จากโลกมหัศจรรย์และความคิดสร้างสรรค์ของเธอสร้างธุรกิจชาผสมสมุนไพรที่ไม่เหมือนใครชาของเธอมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาความเครียดและฟื้นฟูพลังงานด้วยสูตรลับที่ไอรีนดัดแปลงจากวัตถุดิบในโลกมนุษย์ธุรกิจเล็กๆที่เริ่มต้นจากร้านชาในเมืองเล็กๆค่อยๆขยายตัวออกไปเพราะรินดาช่วยโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียพร้อมคำบรรยายสนุกๆเช่นดื่มแล้วฟินเหมือนได้เดินเล่นในสวนสมุนไพรชาที่จะเปลี่ยนวันร้ายๆให้กลายเป็นวันดีๆใน5 นาทีเสียงตอบรับดีเกินคาดไม่ใช่แค่ในเมืองแต่คำชมแพร่กระจายไปยังเมืองใกล้เคียงแม้พลังจากโลกมหัศจรรย์จะค่อยๆจางหายแต่ไอรีนยังคงมีความสามารถพิเศษที่หลงเหลือนั่นคือการสัมผัสและบรรเทาความทุกข์ของคนอื่น
วันหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านพร้อมสีหน้าที่หม่นหมองหนูไอรีนใช่ไหมฉันเคยได้ยินว่าชาที่นี่ช่วยให้คนรู้สึกดีขึ้นหญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าไอรีนสัมผัสมือของหญิงชราและเห็นภาพในใจว่าเธอคิดถึงลูกชายที่ไม่ได้กลับมาบ้านนานหลายปีคุณป้าคะลองดื่มชาถ้วยนี้ก่อนนะคะแล้วเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับลูกชายของคุณหลังจากฟังเรื่องราวไอรีนตัดสินใจช่วยโดยส่งข้อความหาลูกชายของหญิงชราผ่านคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจผลคือลูกชายของหญิงชรากลับมาหาแม่ในวันรุ่งขึ้นในคืนหนึ่งที่ธุรกิจเริ่มไปได้สวยรินดาพูดขึ้นขณะดูรายรับในบัญชีนี่คุณไอรีนคุณนี่มันอัจฉริยะมากเลยนะทำชาขายจนคนทั้งเมืองติดใจไอเคยเป็นมหาเศรษฐีในโลกเก่านะเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวไอรีนยิ้มเจ้าเล่ห์ถ้างั้นทำไมตอนเริ่มเปิดร้านรินเห็นคุณกังวลจนแทบจะเคี้ยวหลอดชาก็ไอกลัวว่ามนุษย์จะไม่เข้าใจรสชาติชาที่มาจากต่างโลกรินดาหัวเราะแล้วดึงไอรีนเข้ามากอดตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วค่ะเพราะคุณมีรินนะในตอนท้ายไอรีนไม่เพียงแต่สร้างธุรกิจที่มั่นคงแต่ยังกลายเป็นคนสำคัญในชุมชนเธอช่วยเหลือผู้คนด้วยคำแนะนำความอบอุ่นและบางครั้งก็ใช้พลังเล็กๆที่เหลืออยู่ทั้งสองสร้างโลกใหม่ของตัวเองที่เต็มไปด้วยความรักความสุขและความหมายโดยไม่ต้องพึ่งพาความมั่งคั่งหรือพลังวิเศษจากโลกเดิมในยามเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องครัวไอรีนกำลังง่วนอยู่กับการชงชาขณะที่รินดานั่งอยู่ที่โต๊ะจ้องดูเธอด้วยสายตายิ้มนี่คุณไอรีนคะคุณใส่น้ำตาลไปกี่ช้อนแล้วนะรินดาถามด้วยน้ำเสียงแซว2 ช้อนทำไมเหรอไอรีนตอบโดยไม่หันมามองเมื่อกี้รินเห็นคุณใส่ไป3 ช้อนแล้วนะฮะไอรีนหันขวับก่อนจะทำหน้าเหมือนเด็กทำผิดแล้วรีบเทชาแก้วนั้นทิ้งนี่ไงล่ะผลของการที่คุณมานั่งจ้องรินทำงานรินดาหัวเราะไอไม่ได้จ้องค่ะไอกำลังมองแฟนสุดเท่ของไอต่างหากหลังอาหารเช้าทั้งคู่พากันนั่งเล่นที่ระเบียงบ้านรินดาเล่าเรื่องลูกค้าคนหนึ่งที่ติดใจชาของไอรีนจนซื้อตุนไป3 กล่องเห็นไหมล่ะไอเก่งขนาดนี้รินต้องเลี้ยงข้าวไอแล้วล่ะไอรีนพูดพร้อมยกคางขึ้นเหมือนคนภูมิใจเลี้ยงข้าวก็คุณเป็นคนทำอาหารทุกมื้ออยู่แล้วนี่ค่ะถ้าคุณพูดแบบนี้รินจะไม่ทำของหวานให้แล้วนะเดี๋ยวขอโทษค่ะคุณไอรีนคุณเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะรินดารีบลุกขึ้นไปยกมือไหว้แบบล้อเล่นหลังจากนั้นทั้งสองพากันเดินเล่นในสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่รินดาปลูกรินดาเดินมาข้างๆไอรีนแล้วจับมือเธอไว้แน่นรู้ไหมคะรินเคยคิดว่าชีวิตรินมันจะเรียบง่ายไปเรื่อยๆแต่พอคุณเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยไอรีนหยุดเดินแล้วหันมามองหน้าเธอเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือแย่ดีสิคะดีที่สุดเลยคุณเป็นทั้งแรงบันดาลใจและคนที่ทำให้รินหัวเราะทุกวันไอรีนยิ้มเขินนิดก่อนจะพูดกลับคุณก็เป็นคนที่ทำให้ไอเชื่อว่าแม้ไม่มีพลังหรือเงินไอก็ยังมีค่าในสายตาของใครบางคนรินดายิ้มก่อนจะกระซิบเบาๆในสายตารินคุณคือทุกอย่างเลยค่ะในคืนวันนั้นทั้งสองนั่งดูดาวด้วยกันที่ระเบียงบ้านพร้อมจิบชาอุ่นๆคุณรินดาไอรีนพูดขึ้นมาเบาๆค่ะคุณคิดว่าเราจะเป็นแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนตลอดไปค่ะเพราะรินไม่ปล่อยคุณไปไหนแน่นอนรินดายิ้มก่อนจะกอดไอรีนไว้แน่นทั้งสองหัวเราะด้วยความสุขทิ้งความวุ่นวายที่ผ่านมาไว้เบื้องหลังพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่
ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นที่เคยมีทุกสิ่งให้ครอบครองแต่หัวใจกลับว่างเปล่าทุกคราวเมื่อโชคชะตาพัดพายพลัดพรากสูญเสียทั้งพลังและศักดิ์ศรีของเราแล้วเธอก็เดินเข้ามาในวันที่มืดมนอบอุ่นแค่เพียงรอยยิ้มหนึ่งคนความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดสอนให้ฉันเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจากเศษที่สู่หัวใจเธอฉันยอมปล่อยทุกสิ่งเพื่อพบเจอโลกที่ไม่มีเวทมนต์แต่เต็มไปด้วยรักขออยู่ข้างเธอจนวันสุดท้ายแม้ปีศาจคอยขัดขวางบนทางเราแต่เธอยืนอยู่ข้างฉันไม่ไกลสายลมที่พัดผ่านกลับกลายเป็นพลังและเธอเป็นแสงในความมืดมิดปีศาจคอยขัดขวางหนทางเราแต่เธอยืนอยู่ข้างฉันไม่ไกลสายลมที่พัดผ่านก็กลายเป็นพลังและเธอเป็นแสงในความมืดมิดสะพานเชื่อมสองโลกนั้นใกล้เข้ามาแต่คำถามที่หัวใจต้องค้นหาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนี้คือเธอที่เป็นดังคำตอบนั้นจากเศษที่สู่หัวใจเธอฉันยอมปล่อยทุกสิ่งเพื่อพบเจอโลกที่ไม่มีเวทมนต์แต่เต็มไปด้วยรักขออยู่ข้างเธอจนวันสุดท้ายแม้ฟ้าจะมืดและทางจะไกลมือของเธอจับไว้ฉันมั่นใจความรักที่มีไม่ต้องการสิ่งใดเพราะเธอคือบ้านที่ฉันต้องการจากเศษที่สู่หัวใจเธอแค่มีเธอโลกนี้ก็เพียงพอด้วยหัวใจที่พร้อมจะมอบรักฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป